5 4 3 2 วันนี้เรามีรายการใหม่นะครับที่ชื่อว่าหน้าชันนะ เย้มีท่าอย่างนี้เนาะ คอนเซปต์รายการเป็นยังไง ไม่ใช่แบบรายการบิวตี้อย่างนี้ จริงมันเกิดจากการที่ในคลิปต่างๆ เวลาเรานั่งดูรีแอคหรือรีแคปกันน่ะเราก็จะมีรีเฟอร์ถึงแบบมึงเหมือนเรื่องนี้เหมือนจำเลยรักเหมือนอะไรแล้วแต่ที่เราผ่านมาเราเลยรู้สึกว่าเฮ้ยพอช่วงที่เราพูดถึงงานที่เราเคยดูมามันสนุกดีว่าแบบแต่ละคนชอบอะไรแล้วมันชอบไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยคิดว่าเฮ้ยถ้างั้นเราเอางานที่เราเคยดูหรืองานที่เราติดใจแล้วชอบเอามาแนะนำคนดูต่อดีกว่า มาพรีเซนต์หน้า หน้าชั้น ซึ่งหัวข้อก็จะปรับเปลี่ยนไปในแต่ละสัปดาห์ ซึ่งอาทิตย์เนี้ยเราจะพูด สัป ถึง ดาห์เลยเหรอมึงคอมมิตอย่างนี้เลย ซีรีส์ชายซีรีส์เกย์ซีรีส์บอยเลิฟซีรีส์วายที่พวกเราทุกคนอยากเอามาเล่าสู่กันฟังไม่ว่าด้วยเหตุผลอะไรก็ตามแต่แหละก็เลยเป็นที่มาของรายการนี้ขึ้นมาซึ่งจริงๆก็เอาตัวแทนหมู่บ้านเลยละกันคนแรกเราไม่รอช้าขอเสียงปรบมือให้พี่เฟรมค่ะและกับพี่เฟรมนั้นมีเรื่องอะไรมาพรีเซนต์พวกเราครับในวันนี้วันนี้เราจะเป็นซีรีส์ที่ใกล้พวกเรามากที่สุด นิทานพันดาว ไม่ใช่ มึงกูขอแบบไปนอกจากเรื่องนี้มันก็คือเรื่อง Why Are You เพราะรักใช่เปล่า เสียงเปลี่ยนด้วยว่ะ อ่ะงั้นให้พี่เฟรม เล่า ให้ฟังว่าทำไมถึงเลือกเรื่องนี้มาพรีเซนต์กับพวกเรา เพราะว่ามันเป็นซีรีส์ที่เปลี่ยนชีวิตคนดูหนังและซีรีส์ของดิฉันค่ะ ยังไง คือเมื่อก่อนเราจะเป็นสายแบบฟิล์มดูหนัง หนังอินดี้หนังรางวัลอะไรอย่างเงี้ยมาตลอดแล้วก็ปีที่แล้วเนี่ยมันประสบเหตุการณ์โควิดที่ทุกคนต้องอยู่ที่บ้านฉันก็อยู่ว่างๆงานก็ไม่มีทำก็เลยใช้วิธีการแบบว่าเซิร์ชดูอะไรแบบไปเรื่อยๆจนกระทั่งไปเจอใบหน้าของน้องจิมมี่และทอมมี่ซึ่งเป็นคู่จิ้นคู่ใหม่ในช่วงเวลานั้นแปลว่าซีรีส์เรื่องนี้เธอโดนตกเริ่มจากใบหน้าของนักแสดงแค่นั้นเลยเหรอถูกใช่สิเป็นสเปคหรอเป็นไทป์ก็คือดูไม่คือพอ2คนนี้มันอยู่ด้วยกันน่ะแล้วเราสูมันน่ารักเว้ยเราก็เลยอยากรู้จักว่าเฮ้ยเด็ก2คนนี้เป็นใครเริ่มไปดูเล่นซีรีส์เรื่องอะไรทำอะไรอีกแบบว่ามีไลฟ์หรือว่ามีรายการอะไรอีกหรือเปล่าอะไรเงี้ยก็ตามดูไปเรื่อยๆเขาเริ่มเป็นที่รู้จักจากเรื่องนี้ก็คือซีรีส์เรื่องวายูเรื่องราวเป็นยังไงครับ เรื่องราวของมันก็คือเป็นเรื่องของอะไรดูแบบดีเฟนต์ตลอดเข้าไปเลย คือจินนี่กับทอมมี่เล่นเป็นตัวละครที่ชื่อว่าสายฟ้ากับโซนเขาเป็นคู่อริกันมาก่อนวันหนึ่งเนี่ยน้องสาวของโซนเขาเอาเรื่องความสัมพันธ์ของ2คนนี้ไปเขียนเป็นนิยายวายเว้ยมันก็เลยกลายเป็นไอ้โซนมันก็ไม่พอใจมาโวยวายทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาน้องสาวก็เลยแช่งว่าเนี่ยถ้าเกิดพี่มายุ่งกับนิยายหนูจะมาลบอะไรเงี้ยขอให้เรื่องในนิยายที่หนูเขียนเป็นเรื่องจริงเกิดเป็นจริงไปเลยอะไรเงี้ยและหลังจากนั้นเรื่องมันก็เริ่มแบบเป็นเรื่องจริงว่ะโมจาซีดสรุปน้อยเรื่องงามอะไรนะเดนโนตไม่เกณฑ์เล่าไปแล้ว แล้วมันก็จะกลายเป็นเรื่องราวจิ้นความประทับใจหลักๆตรงนี้มันคือนักแสดงมากกว่าตัวละครด้วยคือเหมือนพอตามไปดูซีรีส์ตัวละครโซนมันจะมีความแบบเลิกลักเป็นตัวเล็กๆที่แบบน่ารักลึกลักเลยก็เหมือนแบบคือมันไม่ยอมรับว่าแบบมันเริ่มสนใจตัวสายฟ้าไปทีละนิดมันจะมีความลึกลักของมันจริงๆทอมมี่ทำให้รีมายถึงคาแรคเตอร์แบบเชอร์รี่เมจิกในขณะที่สายฟ้ามันก็จะเป็นตัวสูงแล้วก็จะมีความแบบนุ่มๆพอดูซีรีส์เรื่องนี้จบแล้วชอบอะไรคือซีรีส์เรื่องนี้มันทำให้เราเข้าสู่อีกโลกหนึ่งของการแบบเป็นคนดูหนังดูซีรีส์เสพสื่ออะไรเงี้ยก็ดูวายผ่านๆการมาเป็นคนที่แบบอยากรู้ว่าโลกนี้เป็นยังไงเนี่ยด้อมวายคืออะไรวะเข้าไปในด้อมนี้เลยนะตอนนั้นยังไม่มีชื่อด้อมด้วยก็เป็นจิมมี่ทอมมี่เขาจะเรียกกันว่าจมทมเห็นบ่อยใน Twitter แล้วกูก็ทวิตเห็นไหมจะมีช่วงแบบนอนอยู่บ้านโควิดกูไม่สนแล้วกูก็ฉันก็ชอบฉันไปเรื่อยๆแล้วก็ถึงขั้นเข้าไปแบบมันจะมีแบบเทรนแท็กต่างๆมึงคิดดูกูเขาไม่ถึงขั้นว่าแบบไปตามแบบช่วยคอนเทนต์ไปช่วยทำเทนก็เราดูละกันดูเสื้อแล้วกันจ้าแล้วเสื้อเลยซื้อเสื้อขนาดนั้นซึ่งที่มันมหัศจรรย์สำหรับเรามันคือพี่เฟรมเนี่ยมันมีบุคลิกตรงข้ามกับอะไรแบบนี้ที่สุดเพราะว่าเรารู้จักพี่เฟรมในฐานะคนที่แบบมีความวิชาการสูงดูหนังเยอรมันอุซเบกิสถานใช่หนังมาจากอังกฤษก็มาเป็นสาววายทุกคนก็บอกว่ามึงกลายเป็นสาววายไปแล้วตัววายใช่วายอะไรเงี้ยแล้วมันทำให้เราเห็นอะไรที่เราไม่เคยเห็นนะรู้อะไรที่ไม่เคยเห็นมันมีแบบนี้การอยู่ในโลกของวายมันพิเศษอย่างไรโลกใบนี้มันดียังไงหรอโลกวายใช่ไหมจริงๆเราว่ามันก็เป็นเรื่องของรสนิยมหนึ่งในการเสพนะบางคนก็ชอบแบบดูหนังรักบางคนชอบดูหนังตลกอะไรอย่างเงี้ยอันนี้มันก็เป็นแนวหนึ่งไทป์หนึ่งของหนังก็คือแบบคือเมื่อก่อนเราก็จะมีความรู้สึกเหมือนคนทั่วๆไปว่าแบบวายนี่อะไรวะ
เซอร์วิสแล้วก็มีผู้ชาย อืม แล้วก็ขยายฉากแบบเลิฟซีนเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมีความรู้สึกอย่างนั้นด้วยแต่พอมาเข้าวงการสาววายจริงๆเนี่ยมันจะมีความแบบมันก็ไม่ได้ขนาดนั้นแต่ละคู่หรือแต่ละเรื่องมันก็จะมีบรรยากาศที่ต่างกันมันไม่ใช่ว่าแบบเป็นวายปุ๊บคู่จิ้นปุ๊บทุกคนแม่งทำเหมือนกันหมดอะไรเงี้ยมันจะมีคาแรคเตอร์ของมันน่ะแล้วก็อยู่ที่ว่าแต่ละคนจะชอบแบบไหน เคมีแบบไหน มันเราทำให้เราเห็นตรงนี้ไงซึ่งเราชอบแบบจิมมี่ทอมมี่เพราะว่าจิมมี่ทอมมี่อ่ะมันเป็นธรรมชาติอ่ะ เขาเป็นผู้ชายสองคน เขาเป็นผู้ชายทั้งสองคนเวลาที่เขาไลฟ์หรือมาออกรายการหรือว่ามาอะไรอย่างเงี้ยมันเห็นชัดว่าแม่งเขาสนิทกันมากแล้วเขาก็บ้านๆอ่ะบางทีไลฟ์แล้วก็คุยกันเรื่องแบบผัดกะเพราเล่นกีตาร์ให้ฟังกันตลกอะไรเงี้ยไม่คือเหมือนบางทีเขาชอบเหมือนแบบไลฟ์ด้วยกันไลฟ์ไอจีด้วยกันอะไรเงี้ยมันก็จะมีมุมแบบเฮ้ยเราไม่เคยเจอคู่จิ้นที่มันดูแบบดาวทูเอิร์ธมากๆแบบนี้เราเลยรู้สึกว่ามันน่าสนใจดีว่ะ มีคำถามหนึ่งคำถามครับพี่ปกติถ้าเห็นแบบกลุ่มคนซีรีส์วายแบบที่เป็นอยู่ในด้อมต่างๆเนี่ยชอบคู่นั้นชอบคู่เนี้ยมันจำเป็นจะต้องมีการรีเลทตัวเองกับคนใดคนหนึ่งหรือเปล่าหมายว่าชอบคนไทป์แบบนี้ เพราะเราเป็นคนนี้ เพราะเราเป็นคนนี้อะไรอย่างเช่นหนูชอบจิมมี่เพราะรู้สึกว่าตัวเองจะเป็นทอมมี่เพราะรู้สึกตัวเล็กนั่นคือคำถามครับ มันแล้วแต่คนเลยอ่ะบางคนอ่ะเข้าไปในด้อมด้วยเป็นโปรแม่เลยเว้ยโปรแม่คือเป็นแบบเข้าโพสิชั่นของเป็นแม่ดูลูกแบบนักแสดงคนนี้น่ารักจังเลยฉันอยากไปแบบดูแลเขายกประทาเป็นมัมหมี่ต่างๆ มัมหมี่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยมันไม่จำเป็นต้องแบบเข้าไปแล้วแบบอยากให้เขาเป็นโพผัวหรืออะไรเงี้ยจิมมี่ทอมมี่เนี่ยแปลกอย่างหนึ่งเว้ยมันจะเป็นเวลาที่คนมาจากชอบจิมมี่หรือชอบทอมมี่แล้วมาเจอกันมันรู้สึกว่าพอมาเจออยู่คู่กันอ่ะมันก็จะกลายเป็นด้อมคู่ไปเลยเว้ยคือปกติมันก็อย่างด้อมอื่นๆก็จะมีแบบแยกถูกป่ะแต่ด้อมเนี้ยส่วนใหญ่มันมาแล้วมันจะแบบแพ็คคู่ใช่ทำแพ็คคู่แล้วเราก็แบบน่ารักดีว่ะตอนที่เขาไปอ่ะเขายังไม่มีชื่อด้อมกันเลยเว้ยแล้วเขาก็แบบถามตลอดว่าแบบจิมมี่ทอมมี่ตกลงมันชื่อด้อมอะไรซึ่งสุดท้ายคือชื่ออะไรวะชื่ออะไรก็จะถามเลยยาหอมของมีทูคือทอมมี่จิมมี่มี2มีเป็นยาหอมมีทูโอเคชาวด้อมนั้นว่ายาหอมยาหอมของมีทูเป็นเหมือนกำลังใจแบบชื่นใจตอนนี้เขามียาหอมแต่แม่มากเลยนะสิ่งที่เห็นชัดเวลานางเล่าตานางเป็นประกายมาก แต่จริงๆตอนนี้เราไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วทุกวันน่ะมันอย่างเทรนดิ้งอันนี้ไปช่วยเขาเฮ้ยวันนี้มีโมเมนต์อันนี้กูแบบแล้วเราพบว่าจริงๆอ่ะการทำอะไรพวกนี้มันไม่ใช่เรื่องไร้สาระทีเดียวอย่างช่วงโควิดมันชัดเจนเพราะว่าเหมือนเราไม่มีอะไรทำนะแล้วเราก็รู้สึกบางทีมันกดขู่เนี้ยดูอันนี้แล้วมันก็รู้สึกว่าชื่นใจเชียร์อัพอะไรเงี้ยทำให้มีกำลังใจหรือมีพลังในการไปทำอย่างอื่นต่อบางคนจะรู้สึกแบบไร้สาระใช่ไหมซึ่งเอาจริงๆกูยังไม่คิดว่ากูจะแบบมาสู่โลกนี้ได้เซอร์ไพรส์จริงถึงขนาดเนี้ยคือมันก็เลยรู้สึกว่าแบบมันก็มีมุมอื่นที่เราไม่เคยรู้เมื่อก่อนเราอาจจะมองแบบนึงแต่แบบพอมาอยู่แล้วมันก็จะเห็นอะไรที่ลึกลงไปกว่านั้นอีกดีค่ะงั้นสุดท้ายเลยบอกน้องจบ2มี่ของเราอะว่ารู้สึกไงเขาในนิดนึงทอมมี่จิมมี่ก็จะเป็นแบบเราชอบเพราะว่ามันไม่ค่อยเหมือนใครรู้สึกว่าจริงๆน้องมันมีความสามารถหลายๆอย่างเราก็อยากให้แบบพัฒนาไปเรื่อยๆเว้ยทอมมี่ร้องเพลงได้จิมมี่ก็เล่นดนตรีได้การแสดงทั้งสองคนน่ะก็ถือว่าดีอยู่ในระดับที่ดีตอนนี้ทอมมี่จิมมี่เขาไปเล่นซีรีส์อยู่ที่เกาหลีก็เป็นซีรีส์วันกันอยากให้น้องมันไปไกลกว่านี้แล้วก็แบบถ้าเกิดมีอะไรที่มันแบบเป็นโอกาสอ่ะอยากให้แบบลองอ่ะคือเรารู้สึกว่าอันนี้มันไม่จำเป็นต้องแบบอยู่กับอะไรเดิมๆที่เราแบบถนัดหรือชอบทำเนี่ยลองไป explore อะไรที่มันกว้างขึ้นแล้วก็แบบพูดด้วยหัวใจติ่งนี่โพแม่หรือเปล่าโพแม่หัวใจติ่งโอเคและนั่นคือพี่เฟรมกับ Why Are Youนี่นะน่ารักนะโอ้น้อยไปเรื่อยออกเอาเลยเหรอเอ้าโอ้น้อยออกไปยิงฉุบแบบฉุบเดียวนะพี่เปล่ายิงฉุบไปยิงฉุบพี่นนท์โอเคสำหรับเรารักแห่งสยามเป็นหนังเนาะน่าจะปีประมาณ2550ค่ะ2550เป๊ะมากเลยแล้วเราก็โตแล้ว มีคนกันแล้วเขียนบ่อยเราก็ทำงานแล้วล่ะแรกๆเราได้ยินชื่อเนี้ยว่ารักแห่งสยามตัวนี้ก็เป็นแบบหนังนางสาวสยามอย่างเงี้ยเราไม่ได้รู้เรื่องอะไรเลยป่ะครั้งแรกที่เรารู้อย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเป็นเรื่องอะไรวะแต่พอเห็นตัวอย่างแล้วแบบก็เป็นหนังดนตรีมีพี่นกมาเล่นมีพี่กบ
แล้วก็มีเด็กๆหน้าใหม่มาเต็มไปหมดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็ไปดูพอเราไปดูเสร็จปุ๊บมันโดนตบหน้าเลยอะว่าแบบเชี่ยมันมีฉากแบบเด็กผู้ชายจูบกันในสนามหญ้า คือไม่รู้มาก่อน ไม่รู้มาก่อนแล้วตอนนั้นเป็นช่วงที่เราทำงานพอดีแล้วบังเอิญแบบว่าเราได้เห็นว่าแบบเฮ้ยมันทำอย่างนี้ได้ด้วยว่ะมันแบบสามารถเล่าเรื่องแบบนี้ได้คือเรื่องย่อล่าแห่งสยามเราว่าทุกคนน่าจะรู้อยู่แล้วเรา สักหน่อย ล่าแห่งสยามเรื่องของโต้งกับมิวที่เป็นเพื่อนกันตั้งแต่เด็กๆแล้วก็โตขึ้นมาก็แยกย้ายกันไปต่างคนต่างมีปัญหาครอบครัวแล้วก็มาเจอกันอีกทีนึงในวันที่โตขึ้นแบบจากม.ต้นมาเจอกันตอนม.ปลาย เขียนเคนี่คือเรื่องย่อค่ะชอบมาก จริง จบไหมเนี่ย ไม่อย่างเงี้ยแล้วก็มันก็มีความสัมพันธ์กันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยพอเราดูเรารู้สึกว่าเชื่อมันแบบดีว่ะเราชอบการแสดงของพี่นกชอบการแสดงของพี่กบพิชชี่เป็นเรื่องแรกที่เขาเล่นแล้วก็มาริโอเป็นเรื่องแรกที่เขาเล่นแล้วก็ชอบการแสดงของน้องสองคนเลยเราสารภาพว่าเคยจิ้นเราเคยเขียนนิยายจิ้นด้วยนะเว้ย เฮ้ย เหรอนี่ไม่เคยบอกที่ไหนมาก่อนเลยอะเราเขียนชื่อรักแห่งนิมมานเว้ย กูว่านี่ก็ติ่งพอๆกูนี่แหละ ไปหาอ่านได้ในเราว่ายังอยู่ในพันทิปด้วย แล้วเมสเซจอะไรจากรักแห่งสยามที่มันอยู่ในใจพี่ที่สุด มันต่อเนื่องมาต่อเพราะว่าพอหลังจากนั้น10 ปีต่อมาเราได้เจอพิชชี่เว้ยเป็นตัวเป็นแล้วเราก็ได้ทำละครเวทีกับพิชชี่ก็คือใช่เป็นคอนเวอร์เซชั่นแห่งสยามแล้วก็มานั่งคุยกันแล้วว่าจริงๆมันแบบมันกรอบอะไรเราหลายอย่างเลยเรื่องแนวคิดเรื่องการทำงานเรื่องเราอยากทำงานเวลาเราเห็นคนทำงานดีๆเหมือนเห็นมาเดียวทำงานดีๆอย่างเงี้ยเราอยากทำงานแบบนี้บ้างคือเราไม่ได้เป็นคนเก่งอะไรนะแต่เราอยากทำแล้วเราคิดว่าก็ต้องทำให้ได้ก็เลยเป็นที่มาของโปรเจกต์ Private Conversation 10 ปีแรกแห่งสยามแล้วเรามานั่งดูมานั่งดีแคร์บททำกับเบสวิทยามันมีประโยคนึงที่ออกมาจากหนังเรื่องนี้แล้วแบบเชื่อจริงๆนั่นคือประโยคมันบอกว่าเพราะโรคไม่สามารถตอบแทนสิ่งที่เราต้องการในรูปแบบที่เราต้องการได้ก็คือตอนที่มิวไปบอกว่าโต้งว่าชอบแต่โต้งมันแบบ เราคงเป็นแฟนกับโต้งไม่ได้ ไม่ได้หมายความว่าเราไม่ได้รักมิวนะ เนี่ยคือแบบซึ่งเราคิดว่ามันเป็นแบบ อีนี่ดูบ่อย ทุก มา อก ย่างที่ ต มั อน น นั้ บ น อก อยู่ ให้มัน ส เป็น มัย เรา เดียวกั ก็ น จริงๆ จำ แล้ว ได้ แบบในการชีวิตการทำงานหรือแม้กระทั่งทุกวันนี้มันแบบ มือมามากลัว เรา ไป ไม่ ดู มี ซะ ทางได้ในสิ่งที่เราอยากได้อะ เชื่อลึกซึ้งว่า ขนาดแล้วมันก็เป็นอินสปายเราให้ทำงานต่อมาเราก็ได้ทำงานกับพิชชี่แล้วก็มีแบบทำโปรเจกต์แบบนางที่เป็นเป็นแบบเป็นนางเป็นผู้หญิงเล่นโซโล่แล้วเราก็ได้แบบลึกเข้าไปอีกคือแบบทำเป็นนางร้ายหลังจากนางร้ายแล้วก็ยังมีโปรเจกต์ที่เราทำต่อไปอีกแบบคือมันก็เป็นแบบ ก็คือรักแห่งสยามเป็นตัวจุดประกายที่ทำให้พี่รู้สึกว่าอยากทำอะไรที่มันมีค่ามี drive เพราะรู้สึกว่ามันเป็นงานแพชชั่นเนอะ ใช่ มันเป็นงานแพชชั่นที่แบบเรารู้สึกว่าพี่มาเดี่ยวทำงานนี้ด้วยครับแพชชั่นที่อยากจะ จริง เล่าเรื่องของเด็กผู้ชาย2 คน ใช่ เราก็ชอบมันมากเลย ใช่ แล้วก็โหแม่งเจ๋งมากอ่ะ และในสมัยนั้นเรารู้สึกว่ารักแห่งสยามเนี่ยมันเป็นเรื่องแรกที่พูดถึง sexual struggle ของเด็กวัยรุ่นไทยอ่ะ กล้าพูดที่กล้าเอามา เออ ในโรงภาพยนตร์ แล้วเราว่าแบบพิชชี่กับมาริโอแม่งเป็นแบบจุดเริ่มของแบบคนที่มีคุณภาพในการทำงานของเด็กรุ่นนี้แล้วมันก็แบบ2 คนมันก็คนละแนวพิชชี่มันก็บอกว่ามันช่วงนี้มันดังมากเป็นนักร้องอยู่จีนดังคือเรื่องนี้นักร้องจีนตอนที่เราทำละครเวทีอ่ะ12 รอบอ่ะมันมีคนจีนคนหนึงอ่ะซื้อตั๋วดูทุกรอบอ่ะคือตั๋วเต็มภายในเวลาแบบอันรวดเร็วอะไรเงี้ยกูเคยเป็นติ่งออกัสจ้ากูตามออกัสจ้า เราจะบอกว่าประเด็นน่าสนใจ ทุกคนนะมีประสบการณ์ร่วมกับเรื่องรักแห่งสยาม ใช่ เล่าสู่กันฟังดีกว่ากูเริ่มก่อนรักแห่งสยามนะกูดูในโรง3 รอบ มึงแพ้กู แต่แล้วก็แบบเป็นคนบอกแจ็คว่าแจ็คเรื่อง ใช่ นี้ต้องดูนะ ตอนนั้นเป็นเพื่อนกันใหม่ๆเลยเนาะ มันมีคุณค่าทางจิตใจเรามาก อืม แบบมากๆจริงๆ ทุกองค์ประกอบเลยอะไรเงี้ย นักแสดงอย่างเงี้ยอย่างพี่นกอย่างเงี้ยนั่งแบบโหมันเป็นบทที่เขาเล่นง่ายมากเลยนะแต่เขาเล่นออกมาได้แบบจากฉากไข่พะโล้อะไรอย่างเงี้ย ละเอียดมาก พี่กบอะไรอย่างเงี้ย พลอยเชอร์มานด้วย พลอยเชอร์มานซึ่งแบ ไข่ บ พะโล้ในตำนาน เชี่ย เดี๋ยวยังไม่ให้ทุกคนพูดเลยว่า ประสบการณ์ร่วมจากรักแห่งสยามอะไรที่คนอยากแชร์บ้างมีเปล่า เราดูมา2 รอบคิดว่ารู้สึกเหมือนทุกคนแหละว่ามันเป็นประสบการณ์ล้ำค่าที่ได้เห็นเรื่องราวแบบนี้ในโรงภาพยนตร์เนาะ ในครั้งแรก ครั้งแรกเหมือนแบบเราไม่เคยคิดว่าเราจะมีโอกาสได้ดูเรื่องแบบนี้ในช่วงวัยที่เราหายากหาเย็นเหลือเกินการดูสื่อแบบนี้หาเรื่องราวแบบนี้ แบบที่ เรื่องราว มีคุณ เรื่องราวของเรา ภาพด้วย แบบเนี้ยมันไม่เคยถูกเล่าในเวลานั้นที่สังคมก็ไม่ได้เปิดกว้างเท่าตอนนี้ ใช่ ทุกคนยังไม่เข้าใจแล้วก็ยังมีคนเดินอีออกจากโรงหนังกลางเรื่องก็ยังมี ยังมี คนออกมาโพสต์ด่าว่า โอ้ยสมัยนั้นพันทิปที่โดน ใช่ ที่ด่าว่า เหมือนหลอก หลอก ใช่จำได้เลย ยังไงแบบจะบอกว่าเพลงนี้แต่งเพื่อเธอจะเชื่อมัน ทุกองค์ประกอบมันดีหมดเลย พี่เป็นติ่งออกการพี่เป็นเมนใครคะ ฉันเมนน้องนนท์ ฉันเมนน้องนนท์แล้วก็ฉันรู้สึกว่าเพลงที่ฉันชอบที่สุดจากเรื่องนี้คือ คืนที่ยาวนาน ไม่ใช่ คือเป็นอะไร นี่ ทิเกตอ่ะ ทิเก็ต ขอบใจกันและกัน อ๋อขอบคุณกันและกัน ขอบคุณกันและกันมันมาเกี่ยวกับความรักคือเรารู้สึกว่าพูดเป็นเพลงที่แบบพี่มาร์คแต่งได้ดีมาก เป็นคนแต่งเพลงดีมาก คือเป็นเพลงที่แบบเล่าเรื่องว่าถึงแม้ว่าฉันความรักครั้งนี้ฉันไม่สมหวังแต่ฉันยังจะแบบสู้ต่อ
ไปนะหรืออะไรก็ ทางเดินแห่งรักเวอร์ชันวัยรุ่น ตายแล้ว ต้องเรียกประเด็นว่าทางเดินแห่งรักคืออะไรก่อน เพลงพี่อ้ำสวรักษ์เนรบุตรค่ะ พี่นนท์บอกว่าอันเนี้ยเหมือนตบหน้าพี่นนท์มากตอนออกมาจากโรงแล้วเมื่อกี้ตอนที่คุยกันหลังไมค์พี่นนท์ก็บอกเลยว่าพี่นนท์นอนไม่หลับเลยอะเพราะอะไรอยากรู้ เรารู้สึกบอกว่าการมิ้งเอามันยากเนอะเรา ในตอนนั้น สามารถบอกกับครอบครัวได้ว่าอะไรยังไง นั่นคือ แล้วมันก็เลยทุกวันนี้ก็ไม่ได้บอกนะแต่ว่าพ่อก็รู้อยู่แล้วจากอะไรหลายๆอย่างอะไรเงี้ยคือเราว่าถ้าเกิดมันมีหนังดีๆพวกนี้ออกมามันทำให้คนเข้าใจเยอะอะ เนอะ ว่าเข้าใจกรอบเข้าใจความคิดไม่ต้องบางทีไม่ต้องอธิบายก็ได้แบบบางทีรู้สึกว่าไม่เห็นจำเป็นต้องบอกแม่เราชอบผู้ชายนี่แบบแม่เห็นมาตั้งแต่เกิดก็รู้แล้วแต่เป็นแค่แบบไม่ต้องรอคอนเฟิร์มอะไรพวกนี้อะ พอย้อนคิดประเด็นเนี้ยรักแห่งสยามทำหน้าที่ขับเคลื่อนสังคม ใช่ ประมาณหนึ่งเลยนะให้วัยรุ่นทุกคนมันมีที่ทางที่จะบอกว่าเฮ้ยมันถูกเอามาพูดถึงในโรงภาพยนตร์เพราะฉะนั้นคุณไม่ได้อยู่ลำพังอย่างเดียวดายนะวันเนี้ยมันมีเพื่อนพี่มาเดี่ยวที่กล้าเอาเรื่องนี้มาบอกว่ามันมีอยู่แล้วมันมีเวที่จะทำให้คนรู้จักได้เว้ยพอคิดย้อนกลับไปตรงนั้นนะมันปลดล็อกบางอย่างในจิตใจเราว่า มันเห็นแสงสว่างบางอย่างว่าเราจะมีชีวิตที่มีความรักที่ดีได้ หมายความว่าหนังเรื่องนี้มันกำลังบอกเล่าว่าตัวละครชายมีที่ยืนอยู่ในสื่อที่เป็นแมสแล้วเพราะฉะนั้นไอ้ความอึดอัดอะไรของเราที่โตมาตอนนั้นน่ะมีความหวังอยู่นะ ใช่ถึงพูดจริงๆว่า รู้สึกอย่างนั้น ถึงสุดท้ายมันจบกันแล้วมันไม่ได้เป็นแฟนกัน เรารู้สึกว่า แต่เรายังออกจากโรงด้วยที่รอยยิ้มว่ะใช่ ประเด็นที่เราออกจากโรงเรื่องเพราะเรารู้สึกว่าเขาเอาตัวละครชายมาบอกว่ามันมีที่แล้วสำหรับเราอ่ะนึกออกว่าแม้มันจะเป็นความรักที่ผิดหวังก็เถอะแต่รู้สึกมันมีที่แล้วเว้ยที่จะให้ทุกคนมันรู้จักกับความรักแบบนี้ซึ่งตอนหนังเรื่องนี้ออกหนูอายุ15 ม.3 อิน แล้ว ก็ ดูได้ดู1 รอบในโรงแล้วก็ชอบมากพี่แต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้เข้าใจในตัวเองอะไรขนาดนั้นนะพี่แต่ว่าอีกปีนึงต่อมาเท่านั้นเองเราก็บอกแม่ว่าเราชอบผู้ชายแล้วมันก็ดูเป็นเรื่องธรรมดาสากลมากก็เท่านั้นแต่ว่าวันนั้นที่ดูเรื่องนี้เราเข้าใจไงก็รู้สึกว่าโอเคนี่คือคนแบบเราหรือว่านี่คือพื้นทางต่างๆเพราะเราเชื่อว่างานพวกนี้มันมีคุณค่าแบบนี้สิ่งแม้แต่วันหนึ่งถ้าเราได้ทำงานชิ้นนึงออกมาแล้วมันมีคุณค่ากับคนหนึ่งคนแต่วันนี้มันคือแบบอาชีพเป็นของการใช้ชีวิต เราเสริมนิดเราดูตอนแบบค่อนข้างโตแล้วอ่ะเรารู้สึกว่าหนังมันแอบมียุคของมันเหมือนกันนะพอเราโตปุ๊บเรารู้สึกว่าเรากลับไม่ได้อินกับการ coming out ในหนังแล้วสิ่งที่มันทัชกับเรามากกว่าคือเรื่องของพลอยเชอร์มานคือตัวละครตัวนั้นเพราะแบบมันคือการหายไปมันแซ่บมากจริงๆแล้วว่าถ้าได้อ่านหนังสือมันเดี๋ยวบทก่อนที่จะเป็นอันนี้เราได้อ่านหนังสือมันเดี๋ยวมันขายจริงๆแล้วตัวพลอยเชอร์มานแต่เนี่ยฆ่าตัวตายในบ้านด้วยแล้วก็เหมือนกับแบบมันเดี๋ยวเอาไปเสนอแล้วบอกว่าไม่รู้แรงไปก็เลยหายไปในป่าคือทำให้มันอาจจะแรงไปสำหรับยุคนั้นเราเชื่อว่าแบบเราเพลงเรื่องนี้แบบทุกๆครั้งที่ถึงแบบคริสต์มาสน่ะก็เดี๋ยวจะเป็นหนังเทศกาลสำหรับเราหนังเรื่องนี้แรกสยามจะเป็นแบบช่วงแบบเฟสทีฟแบบแต่สิ่งหนึ่งเรารู้สึกว่าเป็นเหมือนเอกลักษณ์ของพี่มาเดี่ยวเหมือนกันคือเหมือนว่าพอเราดูรักแห่งสยามปุ๊บอะแล้วเราไปดูโฮมความรักความสุขความทรงจำอะเรารู้สึกว่าพี่มาเดี่ยวเป็นคนที่ทำหนังเขาเรียกว่าหมวดท้องถิ่นของเขาอะหมวดแบบบ้านของเขาแบบให้มันดูแบบได้ดีมากเขาเล่าเรื่องที่แบบเกี่ยวกับพื้นที่ความทรงจำของเขาได้ค่อนข้างดีมากๆแล้วว่าเป็นคาแรคเตอร์ที่มันที่ดีเราขอพูดเรื่องอันนี้หน่อยคือไอ้ที่บอกว่าไปดูกัน3 รอบ 5 รอบเรารู้สึกว่า1คืออย่างที่บอกคือตอนนั้นมันไม่ค่อยมีอะไรแบบนี้ให้เราดูเราเลยรู้สึกว่าไอ้ชิ้นมันดีจังเลยวะแล้วอยากไปซึมซับอีกอยากดูอีกอะไรอย่างเงี้ยอยากมีความสุขอีกในสมัยนั้นมันไม่ได้มีสตรีมมิ่งที่ให้ไปกดแล้วก็ไปดูซ้ำๆอย่างเงี้ยใช่ป่ะไม่ได้มีคัทซีนออกมาให้ก็ต้องแบบซื้อตั๋วเข้าโรงไปดูอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกว่าแบบมันอิมแพคกันพอไปดูไปคุยกับหลายๆคนแล้วเขาบอกว่าดู5 รอบบางคนแม่งดูแบบ10 รอบด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะเรารู้สึกว่านี่แหละมันคือคนในยุคนั้นมันโหยหาสิ่งนี้สิ่งที่รีเลทกับตัวเองแล้วมันก็ดังมากไปต่างประเทศนอกจากดังแล้วคือมันได้รางวัลเยอะมากซึ่งเราไม่อยากจะเชื่อว่าหนังแบบนี้มันจะได้รางวัลแบบคือมันดีจริงไงแต่ไม่รู้ว่าแบบแม่งสุดท้ายทุกคนแม่งเลือกกรรมการต้องเลือกให้เป็นหนังที่ดีแบบของปีนั้นเลยอ่ะซึ่งมันเป็นหนังซิมเปิลมากมันเป็นเรื่องครอบครัวธรรมดามากคือเราถึงบอกว่าเนี่ยเหมือนที่พี่ออฟพูดเมื่อกี้ว่าแบบจริงๆคนเราอ่ะมันต้องการบางอย่างที่คุยกับตัวเองเพื่อนำทางหรือบางเรื่องนี่มันมาในจังหวะที่เหมาะสมกับชีวิตได้ซึ่งรักแห่งสยามคือหนึ่งในอะไรแบบนั้นถามแบบอินไซต์กับพี่หน่อยว่าตอนดูอ่ะอยากเปลี่ยนเลยอะไรวะก็อยากเปลี่ยนแต่ฝั่งเนี้ยก็รู้ว่าเรื่องที่พวกกูเลือกกันมาไม่เป็นไรไม่ก็มันรีเลทกันทุกคนมันเลยคุยกันได้ยาวไม่จริงๆแล้วมันรีเลทไปถึงลาวเนสของเราเลยนะเว้ยและแห่งสยามนี่มันคือจุดที่ไปถึงลาวเนสเราเลยนะแต่แบบแห่งสยามมาแบบ private conversation มาก็คือส่งผลต่องานที่โน้ตต่างๆนั่นแหละใช่
ไม่คืออย่างนี้พอเรามองหรือว่าเราได้ยินหลายคนพูดว่าแบบเหมือนดูรักแห่งสยามแล้วรู้สึกว่ามันช่วยพุชให้เรากล้าที่จะ coming out แล้วอยากถามว่าแต่ละคนน่ะ coming out ก่อนหรือหลังดูก่อน ก่อน เหมือนกันหลังเหมือนกัน แล้วหนังมันมีส่วนไหม ไม่มีส่วน แต่จริงๆแล้ว ไม่ได้มีส่วน หนังไม่มีส่วนแต่หนังพูดแท หนั น ง ว่า ไม่มี ผิด ส่วนแต่หนังให้ความหวังเราว่า ใช่ เราสามารถมีชีวิตที่ดีได้ เพราะพี่มาเดี่ยวเขาเอาตัวละครเหล่านี้ขึ้นมามันสดใสอ่ะมันเห็นปลายทางสำหรับเรา ก็อยากขอบคุณพี่มาเดี่ยวที่ทำงานดีของ แล้วก็มีความรักอย่างหนึ่งก็คือว่าทุกวันนี้เวลาเขียนฉากคำเอาเวลาเราคุยกันเราจะเรียกว่าฉากสุนี จริงไหมเราจะพี่อ๊อฟจะแบบว่า ว่ารุ่นว่ะ ไหน เราจะมีโค้ดเวลาเขียนบทนะว่ารุ่นว่ะมึงอะฉากเรื่องนี้กูไม่ต้องเอาฉากสุนีเรื่องนี้ฉากสุนีเรื่องนี้ต้องอย่างนี้เรื่องใช้คำว่าฉากสุนี ไม่ได้ฉากดีที่เป็นต้นคิดมากถูกไหม ใช่ จริงๆแล้วเราว่าตัวละครสุนีเป็นตัวละครโฮทั้งเรื่องด้วยซ้ำ มี2ซีนก็คือซีนที่ให้เลือกกับซีนที่ไปหามิวเป็นอะไรกับโต้งจ๊ะมาเลี้ยงลูกมามิวเข้าใจใช่ไหมว่าครอบครัวน้าผ่านอะไรมาบ้างคือแบบมิวกับโต้ง เล่นด้วยเล่นไป2 คนทำไมเขาว่าไงครับอะไรอย่างเงี้ยเล่นมาเขามีชีวิตที่ดีอะไรอย่างเงี้ยไม่ว่าจะเป็นฉากนี้ กราบที่ลงเลยอ่ะ เลยคุยกับพี่ชี่เล่นๆว่า ถ้าเป็นอินเนอร์ตอนนี้เธอเป็นพี่ชี่ตอนนี้เธอจะอย่างนั้นเธอจะตบโต๊ะแล้วฉันไม่มีวัน ชอบอันนี้คือไม่ยอมแน่ นั่นก็เป็นเรื่องของพี่โน้ตนะก็รักแห่งสยามซึ่งตอนนี้สามารถดูกันได้หลายวินโดว์ตอนนี้สามารถไปดูกันได้หลายวินโดว์นะถ้าใครอยากจะกลับไปรู้ว่าทำไมก็มีกันในตอนนั้นนะยังมีอยู่ใช่ไหมก็ลองกลับไปดูกันเนาะ ขอบคุณมาเดี่ยวแล้ว ขอบคุณมาเดี่ยวจริง ที่ขอบคุณให้ทำขอบคุณนักแสดงทุกคนพิชชี่เราเคยอยากรู้จักพิชชี่มากหลังจากตอนดูตอนโน้นคือพยายามไปตามบล็อกพิชชี่พยายามไปตามอะไรแล้วพอรู้จักแล้ววันนึงก็ได้มาเจอพิชชี่ในแบบไปเรียน acting ด้วยกันทำงานด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยก็พบว่าน้องเก่งจริงว่ะน้องเก่งจริงน้องมันทาเลนมากสำหรับเราตอนนั้นอยากจีบแหละพูดจริงน้องมันน่ารักมากตอนนี้ไม่ได้เลยแต่ตอนนั้นเห็นน้อยนั่นพิชชี่หอมมาต่ออีนุ้ยยิงฉุกเต้นโอเคไคลินก็ชอบทันเป็นใจเรื่องของหนูคือซีรีส์ชื่อว่าฮอร์โมนซีซั่นแรกนะคะซีซั่นแรกตัวละครภูกับทีก็คือมาร์ชจุฑาวุฒิกับน้องตัวในความทรงจำรู้สึกว่าเป็นซีรีส์ที่มันมีหลายอย่างรวมกันที่หนึ่งเราพูดถึงเรื่องเกย์เรื่องความรักเรื่องฟลูอิดเซ็กซ์เนาะก้อนหนึ่งส่วนอีกก้อนหนึ่งจะพูดในฐานะเป็นซีรีส์ที่สร้างผลกระทบอะไรบางอย่างให้กับวงการโทรทัศน์ไทยพอสมควรเอาก้อนแรกก่อนรู้สึกว่าวิชาการเมื่อกี้จะที่สิบแก่แล้วแต่ลีลาของแต่ละคนก้อนแรกเราพูดถึงเรื่อง Fluid Sex ตัวละครภูกับทีแต่แล้วก็จะแบบจิ้นการนู่นนี่นั่นเป็นแบบเพื่อนกันฝั่งหนึ่งรู้ตัวอยู่แล้วว่าตัวเองเป็นเกย์แต่อีกฝั่งหนึ่งก็คือมาให้ความหวังเขาให้ความหวังกันทำไมไม่รู้ไม่จริงส่วนแล้วเขาก็ยังมีตัวละครที่ชื่อเต้ยก็คือปันอีกอะไรเงี้ยแล้วก็บังเอิญในภาคแรกที่มีการจูบกันมีอะไรกันนู่นนี่นั่นและก็มีอะไรอย่างเงี้ยกับตัวละครผู้หญิงด้วยแล้วภูก็ตั้งข้อสงสัยกับตัวเองว่าเราแบบเป็นอะไรฉันเป็นอะไรในขณะที่ทีไม่เคยตั้งข้อสงสัยรู้แค่ว่าฉันชอบผู้ชายคนนี้อะไรอย่างเงี้ยรู้ว่ามันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้ในรั้วมัธยมด้วยนะสำหรับหนูมันเป็นรั้วมัธยมแล้วตอนนั้นเราอยู่มหาลัยแล้วก็รู้สึกว่าอันนี้สำหรับหนูรู้สึกว่ามันใหม่มันเล่าได้แบบก็ตรงไปตรงมาดีแล้วก็ให้เราเข้าใจสภาพความรู้สึกของคนเป็นเกย์อย่างเราด้วยว่าว่าเพื่อนผู้ชายหลังห้องเขาไม่คิดอะไรกับเราป่ะวะแต่มันไม่ได้คิดอะไรกับเราไงมันแค่ให้เราแบบไอ้นี่ให้เฉยๆไม่ใช่ให้เราทำการบ้านให้ใช่ไงถูกแล้วไงพี่คิดอะไรอยู่ตัวเองอินใช่ไหมอินใช่ไหมส่วนอีกก้อนหนึ่งหนูพูดในแง่ของการเป็นซีรีส์ที่ฉายในยุคที่โทรทัศน์กำลังจะแปลงสภาพจากอนาล็อกเป็นดิจิตอลแล้วแกมมี่เปิดช่องดาวเทียมขึ้นมาแล้วซีรีส์นี้คือซีรีส์ที่ฉายในช่องนั้นใช่ในเพลย์แล้วรู้สึกว่าเฮ้ยแม่งเป็นยุคเปลี่ยนผ่านเหมือนกันทั้งเรื่องราวในซีรีส์ทั้งหมดแล้วยุคเปลี่ยนผ่านของระบบทีวีในบ้านเราระบบการทำงานหรือคุณภาพงานที่มันดีขึ้นเลยรู้สึกว่าซีรีส์เรื่องนี้เป็นซีรีส์ที่เหมาะสมที่ควรจะต้องถูกพูดถึงเรื่องหนึ่งค่ะขอเสริมนิดนึงยุคนั้นคือยุคที่เราอยากกลับไปดูสดนะ
ใช่เป็นยุคที่เรายังอยากกลับไปดูสดเพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ตื่นไปโรงเรียนเราคุยกับเพื่อนก็ไม่รู้เรื่อง เพราะมันคือคืนวันอาทิตย์เนาะ ใช่ งั้นหลักๆที่แกชอบมากๆเพราะมัน relate มากๆกับ ใช่เพราะรู้สึกว่าเราเป็นทีไงพี่ อ๋อ เรารู้สึกว่า ตัวน้อง ในส่วนหนึ่งก็รู้สึกว่าดีใจที่เรามีตัวละครที่ดูอมทุกข์หน่อยๆอ่ะที่อมทุกข์จากความรักที่มันไม่ชัดเจนเนอะมันฟีลสถานะแบบเพื่อนก็ไม่ใช่แฟนก็ไม่ใช่มันใหม่มากนะพี่มันฟีลแบบตกลงไงชัดเจนไหมคะอะไรอย่างเงี้ยก็รู้สึกว่าชอบ ซึ่งจริงๆอ่ะเราอ่ะรู้สึกว่าไอ้คู่เนี้ยมันบอกเล่าประสบการณ์ของตุ๊ดแอบรักม.ปลายได้มากแต่แล้วมีเพื่อนสนิทเพื่อนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยซึ่งช่วงนั้นเราก็จะชอบมากๆเหมือนกันเราชอบตัวละครของอาร์ชมากเพราะเรารู้สึกว่าแม่งมันพาไปสำรวจความเจนเดอร์ลื่นไหลของมันเพราะมันก็ไปได้กับผู้หญิงแล้วมันก็ตั้งคำถามกับเซ็กชวลของตัวเองตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยในขณะที่ภูก็มั่นใจในความไม่นี่ทีก็มั่นใจในความรักของตัวเอง แล้วจำได้ที่มันไปมีอะไรกับรุ่นพี่ด้วยอ่ะ ใช่ๆ ที่มันแบบฟลูอิดมากจนแบบ เราเสียดายอย่างเดียวของคู่นี้ที่พอในซีซั่น2อ่ะมันกลับกลายเป็นดราม่าน้ำเน่าไปหน่อย ใช่ ฉันจำได้เลยฉากที่ฉันหงุดหงิดที่สุดคือฉากตอนที่ตัวละครปันเต้ยอ่ะ เต้ยมาเจอที่ ที่หอ ที่เป็นหอ ใช่ฉากนั้นน่ะกูเรียกว่ามงกุฎดอกส้ม มงกุฎดอกส้มซึ่งเดี๋ยว นั่น จะมี น่ะตอนนั้นน่ะกูแบบ ใช่ ทำไมเป็นอย่างนี้อ่ะตอนนั้นหงุดหงิดมากแล้วก็ตอนหลังที่รู้สึกว่าทีใช่ป่ะที่มันมากับรุ่นน้องทีนึง กับแบงค์ทิติคนใหม่แล้วก็มันก็มาเจอความ ผิดหวัง ช้ำรักผิดหวังอย่างนี้ เจ็บแบบช้ำๆ หลังจากนั้นน่ะนาดาวเลยโดนฉายาแบบว่า ถ้ามีคู่ชายเมื่อไหร่ก็คือเตรียมร้องไห้จบ เป็น แย่ ร้องไห้ เราเสียดายตรงนั้นที่แบบตอนนั้นพลาดโอกาสที่จะได้ทำให้ตัวละครตัวเนี้ยมันได้ happiness รางวัลกับมันหน่อยอ่ะหลังจากที่เฮ้ยมึงใจร้ายกับมันกับกูเข้าใจเลยตอนนั้นถ้ารีเลทกับประสบการณ์ส่วนตัวเราก็เข้าใจเลยแต่ถ้าจะหาตัวละครอีกตัวหนึ่งมาให้มันสมหวังเลยเฮ้ย จริงพอพี่พูดในประเด็นนี้รู้สึกว่าพวกกูไม่ได้คิดไปเองนะหรือว่ามึงบอกว่าพวกกูคิดไปเองดูเหมือนแบบเป็นสถานะยิ่งอีภาค2อ่ะซีซั่น2รู้สึกว่าแบบแม่งเป็นสถานะที่มึงคิดไปเองแล้วมึงก็แกล้งไปเขาเรียกไปล่อไปหอบแก้มเขาด้วยซ้ำอะไรสักอย่างที่ว่าแบบเฮ้ยพี่ทำอะไรอ่ะ พี่ทำอะไรอ่ะ จำได้ขนาดนี้จำได้มาทั้งซีนจูบมันไปอยู่ใน EP ดาวก้อยซึ่งมัน EP ที่เป็นผู้หญิงหญิง ใช่ดี EP ดาวก้อยแล้วกลายเป็นว่าซีนจูบนั้นน่ะ Impact จนกบ อันนี้ โมเมนต์ของดาวก้อยไปเลยจริงดูอยู่บ้าน ซึ่งตอนนั้นพี่ๆน่าจะทำงานกันอย่าง ทำงานแล้ว ใช่เราทำตอนดาวก้อยพอดีเพราะเราทำช่วงที่เป็นทำหนังสือให้ เรา ดาว ก็ ก้อย รู้ ด้วย นี่ใช่ไหม มันเลยต้องดู EP นั้นด้วยแล้วแบบยอมรับจริงว่าอีซีนโจทย์นั้นคือแบบ ใช่มันพลังของมันน่ะกบเส้นเรื่องดาว เพราะเราอุตส่าห์จะปั้นดาวก้อยแบบหลังจบตอนปุ๊บจะเข้าหนังสือทันทีไงแล้วกลายเป็นแบบเบาเหมือนกันนะเบาลงแต่มันมีโมเมนต์ที่เราอันเนี้ยเราตั้งคำถามกันว่าเรารู้สึกว่ามันเป็นซีรีส์ที่ตอนนั้นเราก็ยอมรับตัวเองแล้วนะแต่เราอ่ะดันนั่งดูฮอร์โมนวันนั้นในซีนนั้นกับแม่แล้วเรานั่งดูอ่ะแล้วมันเป็นฉากจูบอ่ะทั้งที่เราเข้าใจแล้วมันเป็นเรื่องธรรมดาเฮ้ยแต่ยังไงก็ไม่สบายตัวเว้ยเมื่อมันเห็นเด็กผู้ชายจูบกันอยู่ในจอทีวีเนี่ย กับแม่ด้วย มันรู้สึกอึดอัดขึ้นมาทันทีเลยตอนนั้นว่า เราควรทำเฉยๆหรือเราควรจะยังไงหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย มองไปทางอื่นจำได้เลยโมเมนต์นั้นที่นั่งดูกับแม่พี่ล่ะครับมีประสบการณ์ร่วมกับฮอร์โมนอย่างไรบ้างคะ ก็ต้องเขียนถึงเนาะเป็นปรากฏการณ์ในยุคหนึ่งก็ชอบความมีมิติของตัวละครมาซะแหละเพราะมันพาไปไกลดีในขณะที่แบบตัวละครอื่นมันก็ตัวละครเกย์อื่นในเรื่องอื่นก็คือผมฉันเป็นเกย์จบใช่ป่ะแต่พอหรือแบบฉันก็สับสนว่าฉันเป็นเกย์หรือเปล่าแต่ว่าอันเนี้ยมันคือแบบไปอีกเวลหนึ่งที่ไปสำรวจอีกแบบหนึ่งอย่างเงี้ยซึ่งน่าสนใจดีแล้วก็ตัวละครมันเทาดีอ่ะมันเทามันแบบเป็นมนุษย์ดีชอบฉากทะเลาะกันในร้านก๋วยเตี๋ยวที่มันมาสารภาพว่ากูมีคนชอบแล้วนะเว้ยอะไรเงี้ยและไอ้ทีนะไม่แน่นะมึงตั้งแต่เมื่อไหร่วะอะไรเงี้ยจำได้หมดอ่ะเพราะว่าอินแล้วอีกเรื่องนึงที่รีเลทกับเรื่องนี้มากเลยว่าฮอร์โมนมันถ่ายที่โรงเรียนเราสัมชัญธนบุรีอยู่หน้าบ้านแล้วโลเคชั่นทั้งย่านนั้นทั้งหมดอ่ะมันใช้หมดทุกที่เลยร้านค้าร้านก็กินประสบการณ์ร่วมมันถ่ายที่บ้านฉันรับบทโต๊ะเศรษฐวุฒินึงประมาณนี้เรื่องหนูโอเคจ้านะโอเคจะขอเกริ่นว่าผู้กำกับที่เขามีภาพจำว่าทำซีรีส์ LGBT มาอย่างมากมาย KOK แบงคอกสุดลึกล้ำและนี่คือเรื่องที่เขาเลือกครับสตรีเหล็กต้องอย่างนี้หนังไทยเรื่องสตรีเหล็กเพราะว่าสตรีเหล็กเนี่ยเป็นหนังที่เปิดโลกสำหรับเรามากเพราะตอนนั้นเรายังแบบเป็นเด็กต่างจังหวัด
ที่ยังเป็นตุ๊ดเด็กอ่ะยังเป็นตุ๊ดเด็กที่อยู่ม.ปลายยังไม่เคยได้แบบเห็นสื่อหรือตัวละครที่มันแบบที่เรารีเลทได้ณตอนนั้นเราเองยังไม่รู้เลยว่าตุ๊ดเกย์คืออะไรแคตตากรีเราไม่รู้อะไรเรารู้แค่แบบเนี่ยกูเป็นตุ๊ดกูเชียร์ลีดเดอร์กูอะไรอย่างเงี้ยพอเห็นเรื่องราวของตุ๊ดบนจอใหญ่ซึ่งปกติเนี่ยเป็นกิจกรรมของเด็กต่างจังหวัดเสาร์อาทิตย์ที่จะแบบมีหนังไทยเข้าทุกอาทิตย์ก็จะไปดูอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะแบบตื่นเต้นมากไปดูแล้วแบบบรรยากาศเราจำได้ว่าบรรยากาศในโรงหนังที่แบบสมัยก่อนการที่แบบเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เวลาดูหนังในโรงทุกคนต้องเงียบใช่ป่ะแต่การไปดูหนังไทยเมื่อก่อนมันเหมือนคือการดูมหรสพมันคือคอนเสิร์ตทุกคนหัวเราะกรี๊ดคนที่ผมคือมันอีเวนต์อ่ะมันแบบรู้สึกร่วมมากๆแล้วสตรีเล็กมันมีตัวละครตุ๊ดที่เรารู้สึกว่าสำหรับเราตอนนั้นน่ะเขาคือตัวละครที่เป็นคนตลกอย่างที่เราหลายคนที่บอกเขาไม่ได้เป็นตัวตลกสำหรับเราตอนนั้นรู้สึกว่าเฮ้ยนี่คือเพื่อนเราอ่ะเรารู้สึกอินด้วยใครที่อาจจะเกิดไม่ทันหรืออะไรอย่างนี้นะสตรีเล็กเนี่ยเป็นเรื่องของทีมเบสออนทูสตอรี่ เบสออนทูสตอรี่เกี่ยวกับว่าทีมวอลเลย์บอลของจังหวัดลำปางที่แบบว่ารวมตัวกันเพื่อต้องไปแข่งกีฬาแห่งชาติซึ่งคนในทีมส่วนใหญ่เนี่ยก็เป็น LGBT เป็นเกย์เป็นกระเทยมีผู้ชายแค่คนเดียวในเรื่องซึ่งแล้วก็โค้ชก็เป็นทอมด้วยอีกอะไรอย่างเงี้ยแล้วเรื่องราวก็จะแบบเนี่ยพาไปผจญภัยพาไปรู้จักเป็นแบบคอมเมดี้สนุกสนานแต่ในเนื้อหาของคอมเมดี้เหล่านั้นนะมันก็พาไปสำรวจเกี่ยวกับเรื่องเพศในสมัยนั้นที่ทำให้เราเห็นแอตติจูดของคนที่รู้สึกกับกระเทยกับพวกสมัยนั้นหลายๆครั้งที่เราจะเห็นถ้ากลับไปดูหนังเรื่องนี้ทีนึงเขาจะชอบถ่ายพวกเหมือนแบบใส่คนมออ่ะเหมือนตัวประกอบอะไรเงี้ยแล้วจะเห็นว่าคนหัวเราะอะไรอย่างนี้มากมายซึ่งเราก็นี่คือสายตาหนึ่งที่คนสมัยนั้นมองตุ๊ดเป็นแบบซึ่งยังมีตัวละครที่แบบจุงโคชิกะไปตลาดไปตลาดแล้วคนก็จะมองเห็นเป็นตัวโจ๊กแล้วในนั้นอ่ะก็จะมีตุ๊ดมีเกย์หลายประเภทมีสาวประเภท2มีตอนนี้เราไม่ได้สาวประเภท2สิทรานส์วูแมนเราเรียกทรานส์วูแมนซึ่งตอนนั้นโหสวยมากตอนนั้นสวยมากมีคาแรคเตอร์ที่เป็นเกย์อย่างวิทวิทเกย์ที่ไม่เปิดอะไรอย่างเงี้ยซึ่งสำหรับเราสำหรับตุ๊ดต่างจังหวัดมันเปิดโลกมากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่อะไรที่เราหาดูได้ในทีวีไทยณตอนนั้นนะมันก็เลยสำคัญจากเราจำไม่ได้ว่าเราดูในโรงหลายรอบจนแบบจำได้หลายๆบทบาทหลายๆคำพูดเช่นแบบของเจเปียที่แบบเกิดมันเป็นกระเทยมันต้องชั่วมันต้องมั่วให้สะใจไม่แต่นั้นเขาพูดเพราะว่าเขาอกหักใช่ซึ่งจริงๆถามว่าถ้ากลับไปดูตอนนี้มันก็จะเห็นความสเตอริโอไทป์ณยุคนั้นที่แบบว่าเป็นกระเทยช้ำรักโดนผู้ชายหลอกหรือแบบว่าตัวละครของมนเงี้ยโดนพ่อกระทืบเพราะเป็นตุ๊ดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็นภาพยนตร์ที่พี่ติ๊กหล่อล่ำที่สุดเซ็กเอียร์สุดมากๆในเรื่องนี้พอพูดถึงตัวละครวิทขึ้นมาที่เป็นเกย์เรารู้สึกว่าเรื่องนี้มันมีคุณค่าในเชิงนี้เหมือนกันว่าคนที่มันไม่มีโรโมเดลตัวอย่างเราจำได้เลยว่าพอตอนนั้นเราเห็นตัวละครแบบวิทมันเป็นแบบนี้ได้เว้ยเราไม่ได้มีทางเลือกว่าเราต้องเป็นกระเทยไปอย่างเดียวเราต้องเป็นสาวอย่างเดียวนั่นมันเลยเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยทำไมเราในฐานะคนทำสื่อจึงยังควรที่จะต้องผลิตคอนเทนต์ถึงแม้มันจะคีเชซ้ำซากอย่างน้อยมันจะเป็นโมเมนต์ที่เราไม่รู้ล่ะมันจะไปทำงานกับความรู้สึกคนที่ยังหาแสงสว่างไม่เจอแบบนั้นเหมือนในวันที่เราจำได้เลยว่าพอโจ้พูดถึงวิทย์ไอ้เชี่ยพอกูดูวิทย์แล้วกูมีความหวังว่ากูสามารถโตไปเป็นแบบนี้ได้เลยกูไม่ได้จำเป็นต้องเป็นตัวอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ยโอ้โหพูดเรื่องนี้มาแล้วแบบรู้สึกดีเลยฉากเปิดตัวที่ไปแบบที่งานแต่งงานที่บ้านแบบที่เป็นงานมั่นเฉยเนาะคือแบบเหมือนแบบไม่ว่าในงานตลกอย่างไรคีเช่อย่างไรมันจะมีมุมที่มันคงมีคุณค่ากับใครสักคนที่จับประเด็นอะไรได้จริงๆหรือแบบล่าสุดเราเห็นคนตัดคลิปอันนึงมาที่เป็นโค้ดที่ในเรื่องเพศตุ๊ดหญิงโดนถูกกดทับด้วยความเป็นชายที่แบบว่าเฮ้ยคุณมันทนไม่ได้ที่เห็นเพศหญิงที่เป็นนักอวกาศเป็นผู้บริหารอะไรนั่นแหละเราสึกว่าจริงๆแล้วหนังเรื่องนี้ณยุคนั้นมันก็หัวก้าวหน้ามาหนึ่งมันเลยแบบเป็นหนังที่รู้สึกว่ามันฉุดฉาดด้วยแล้วนอกจากเรื่องมีสาระพวกนี้แล้วนะมุกตลกคาแรคเตอร์ทุกคนแบบมันชัดมันสนุก
มันงานอันหนึ่งที่ชอบส่วนตัวคือซาวด์แทร็กของหนังเรื่องนี้ถ้าใครจำได้มันจะเพลงของพี่มัมเรามันแม้ว่าเราจะจบไปแล้วใช่และเมื่อก่อนมันนี่เป็นยุคที่เวลาทำภาพยนตร์เขาจะทำอัลบั้มภาพใช่และเราโหมันมีเพลงดีๆในนั้นเยอะมากแล้วในสตรีเด็กเนี่ยภาค 2 ก็สนุกงานสร้างที่ดีขึ้นเพราะไปเล่าเรื่องชีวิตของสมัยรามของตัวละครพวกนี้และที่ดีขึ้นอีกจะมีตัวละครทอมที่โอตองที่จะแบบเล่าว่าความสตรักเกิลในการที่แบบชอบผู้หญิงในสมัยนั้นอะไรอย่างเงี้ยซึ่งแบบประทับใจกับเรื่องนี้ใครมีประเด็นนี้ไหมว่าตั้งแต่ตอนนั้นมามันทำให้ภาพลักษณ์ของกีฬาวอลเลย์บอลมันผูกติดกับเกมเนี่ยตรงนั้นหรือว่ามันก่อนหน้านั้นวะอันนี้ไม่รู้เหมือนกันแต่หลังจากนั้นมันเหมือนซึมซับว่าวอลเลย์บอลคือเท่ากับเกย์เท่ากับกีฬาของแต่มันมาก่อนหน้านั้นนี่มันไม่รู้จริงเลยอย่างนั้นแต่ว่าตอนนั้นรายได้ได้100 ล้านทำแล้วคือเราได้ว่าตอนนั้นมันใหม่มากสำหรับต่างประเทศด้วยเพราะแบบว่ามันว้าวสุดๆจำได้ว่าดังที่ญี่ปุ่นมันมีความเบสออนทูสตอรี่เว้ยว่ามันมีตัวตนคนในนั้นจริงๆเราต้องมาออก4 ทุ่มสแควร์การกระพิบอะไรเพราะว่ามันเป็นหนังแรกๆที่แบบพวกพี่เก้งจิระเป็นตากล้องแล้วก็พี่สิงห์ยงยุทธภพเป็นพวกกับเราว่ามันจุดกำเนิดของ GDS โอ้ยเราได้ถ้าเธอพวกเธอได้กลับน้องๆได้กลับไปดูงานหนังงานโปรดักชั่นงานอะไรแบบมันเนี้ยบมากมันดีแบบมันดีอ่ะมันเราว่ามันเป็นเหมือนช่วงที่หนังไทยมันกำลังแบบแข่งกันทำโปรดักชั่นคือก่อนหน้านั้นหนังไทยโปรดักชั่นมันจะไม่ได้แบบจริงจังเท่ากับยุคนั้นน่ะยุคที่เป็นคนรุ่นใหม่พวกเกมมันเหมือนเป็นรุ่นของผู้กำกับหนังโฆษณาเข้ามาทำแล้วมันจะคิดหนังไทยแบบโฆษณามีการวางสตอรี่บอร์ดแบบเป๊ะๆว่านี่คืออะไรแล้วซีนนี้จะสื่ออะไรออกแบบวิธีการเล่าอะไรทั้งหมดสิ่งที่เราชอบมากจากเรื่องนี้คือที่จำได้จนถึงตอนนี้ก็คือแม่ของจุงแม่เขารับได้แล้วพาไปตลาดแล้วค่อยว่าซัพพอร์ตมากใช่คนลุกนะแม่เลยใช่คนลุกก็คือแบบคือตอนนั้นเราแบบเราก็ไม่รู้เนาะเราเป็นตุ๊ดแล้วพ่อแม่จะภูมิใจไหมแต่พอเราเห็นพ่อแม่เขาในเรื่องเรารู้สึกว่าแบบพ่อแม่เขารับได้อะแล้วพ่อแม่เขาก็ใช่ไหมนะน้องรักฉากที่เป็นแบบอาไพโรที่เป็นพ่อของจุงอะไปต่อยกับคนข้างบ้านแล้วยังเขาแบบคนข้างบ้านด่าว่าลูกเป็นตุ๊ดอะคือแบบจริงทางนี้คือแบบคือในความตลกที่เหมือนจะแบบไร้สาระแต่ว่ามันก็มีแบบนั่นเหมือนที่เราบอกเลยว่านิดเดียวถ้าใครจับอะไรได้มันก็มีคุณค่าไม่สามารถจะบอกได้ว่าแบบโหหนังแบบนี้ไม่ได้ให้อะไรเป็นไม่ใช่ครับและนี่ก็คือสตรีเล็กครับไหนมึงบอกจะพูดไม่จริงจังนะจริงจังอ่ะคนที่เหลือนี่เป็นแค่พาร์ทแรกนะครับเดี๋ยวเราไปดูพาร์ท 2กันต่อถ้าใครอยากชมหัวข้อไหนของอยากให้พวกเรามาพรีเซนต์เรื่องอะไรนะครับก็พิมพ์คอมเมนต์ไว้ข้างล่างหน้าฉันตาพี่โจไปแล้วว่าก็โอเคนะสติไม่ค่อยดีคนพวกนี้